เดินทางไปตามหาฮิจราหรือกระเทยอินเดีย So can we try to ask about Batu Ali here? Yeah, or even if they know, they'll deny. หลังจากที่ส่งข้อความไปนะเธอก็ตกลงว่าจะมาถ่ายพร้อมกับมิ้นท์ค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิ้นท์ติดต่อเธอไม่ได้เลยค่ะ This one? Yeah. When this the last time you saw her? Don't know like any information, like any personal or not a contact number. น่าจะป่วยที่เป็นไปได้อย่างคือถูกทำลายนะเพราะพิจาราที่นี่ก็ถูกทำลายได้อยู่นะคะ Sister, I don't like. Finish. วันนี้เราจะออกเดินทางไปตามหาฮิจราหรือกระเทยอินเดียที่กรุงนิวเดลีค่ะฮิจราอยู่ในสังคมอินเดียมายาวนานกว่า 4,000 ปีมีสถานะกึ่งเทพเจ้าให้พรใครคนนั้นจะสมหวังสาปแช่งใครคนนั้นจะชิบหายในอดีตเคยเฟื่องฟูแต่มาวันนี้กลับมีฐานะต่ำกว่าจันทานมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เวลาที่คนแต่งงานหรือเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆก็จะเชิญฮิจรามาให้พรเด็กแล้วก็ให้พรคู่แต่งงานแต่ในชีวิตประจำวันพวกเธอกลับไม่มีที่ยืนในสังคมไม่มีโอกาสทางการศึกษาไม่มีโอกาสในการเข้าทำงานทำพวกเธอต้องออกไปขอทานหรือขายบริการแล้วก็ถูกทำร้ายทางเพศมาตลอดค่ะมิ้นอยากเรียนรู้เรื่องราวของฮิจรามานานแล้วจนเราได้ไปเจอกับสารคดีเรื่องหนึ่งที่ติดตามเรื่องราวของคุณบาตูอาลีฮิจราที่มีโอกาสทางการศึกษา My name is Batul Ali and I am a heritage walk conductor. เป็นเจ้าของธุรกิจ Daily Queer Heritage Walk LGBT+ แล้วคุณแม่ของเธอเนี่ยก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ยอมรับเธอมาตลอดมิ้นท์ก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วเธอก็ตอบรับอยากจะมาถ่ายทำกับมิ้นท์ในครั้งนี้แล้วบอกว่าเขาจะพามิ้นท์เข้าไปสู่โลกของฮิจราค่ะแต่การเดินทางมาถ่ายทำเรื่องราวฮิจราไม่ง่ายเลยนะคะครั้งแรกเนี่ยก่อนถ่าย2 วันคุณบาตูอาลีบอกว่าเธอไปเข้ารับผ่าตัดการแปลงเพศค่ะस्माइल करो आप लोग थोड़ा साทำให้มิ้นท์เนี่ยตัดสินใจเลื่อนตั๋วเพราะอยากให้เธอมีเวลาพักฟื้นก่อน1 เดือนถัดมาเราตกลงกันว่าเราจะมาเจอกันที่กรุงเดลีค่ะแต่ทันทีที่มิ้นมาถึงกรุงเดลีมิ้นกลับติดต่อเธอไม่ได้เลยมิ้นโทรหาแต่โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องโทร WhatsApp ไม่มีคนรับ DM ไม่มีคนตอบส่งข้อความไปทางอีเมลก็ไม่มีคนตอบโดยโพสต์สุดท้ายที่เห็นคือเมื่อ4 วันที่แล้วนะคะบอกว่าโทรศัพท์เธออาจจะโดนแฮ็กแต่มิ้นก็ไม่ได้ข่าวอะไรจากเธออีกเลยค่ะมิ้นเนี่ยก็เลยติดต่อกับไกด์ของอีกบริษัทหนึ่งให้เขาพยายามช่วยติดต่อคุณบาตูเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีใครติดต่อได้เลยก็เลยเดี๋ยวจะไปเดินกันที่เมืองเก่าแล้วก็ดูซิว่ามีใครรู้บ้างไหมว่าคุณบาตูเป็นยังไงบ้างการที่ไม่ดูแล้วคนคนหนึ่งหายไปมันก็ค่อนข้างน่ากังวลใจเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางบริษัททัวร์ก็เสนอว่าเดี๋ยวเขาจะพามิ้นไปที่ลักษมีนากาซึ่งเป็นชุมชนของฮิจราตั้งอยู่ชานเมืองเดลีค่ะชีวิตมันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะและด้วยความที่ชีวิตไม่แน่นอนแบบนี้แหละมินก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่าเราควรทำประกันไว้นะอยู่ที่ไทยเนี่ยเราก็ทำประกันสุขภาพประกันโรคร้ายอะไรทำไว้เถอะส่วนเวลาเราเดินทางนะคะก็อยากจะให้ทำประกันการเดินทางไว้นะรู้ไหมคะว่าถ้าเราทำประกันการเดินทางกับ Shop Travel Buddy 1 เดือนก่อนเดินทางแล้วเราเกิดเจ็บป่วยมากขึ้นมาแบบที่หมอบอกว่าถ้าบินอาจจะเสี่ยงถึงชีวิตได้หรือคนในครอบครัวเราป่วยหนักทำให้เราเดินทางไม่ได้ Shop Travel Buddy นะคะก็จะเคลมคืนค่าทัวร์ค่าตั๋วเครื่องบินค่ารถเช่าค่าเดินทางต่างๆที่เราจ่ายไปแล้วหรือถ้าเกิดเหตุจราจรขึ้นอย่างที่เนปาลคนนัดหยุดงานแบบที่ยุโรปหรือเราจะต้องเป็นพยานที่ศาล Shop Travel Buddy ก็จะคุ้มครองเคลมค่าใช้จ่ายเดินทางที่เราจ่ายล่วงหน้าไปแล้วให้อีกเช่นกันค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุภัยธรรมชาติบ้านเราน้ำท่วมไฟไหม้7 วันก่อนเดินทางแล้วเราก็ไม่สามารถเดินทางได้ชับก็จะคุ้มครองเคลมค่าเดินทางคืนเช่นกันนะคะหลายคนจะคิดว่าทำประกันการเดินทางมันเปลืองหรือเปล่าบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆถ้าไม่ทำถือว่าขาดทุนเลยนะยิ่งตอนนี้Shop Travel Buddy เขาออกแคมเปญความคุ้มครองที่ใช่กับโปรที่คุณชอบต่อที่1รับส่วนลดทันที 18% แค่กรอกโค้ด IIA18
ต่อที่ 2 รับ e-voucher มูลค่าสูงสุด700 บาทเลือก e-voucher ที่ชอบไว้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็น Starbucks Grab Lazada Let's Relax Tops Online Trip.com และอื่นอีกมากมายต่อที่ 3 รับโค้ดส่วนลด KKD มูลค่า500 บาทสำหรับใครที่ชอบทำกิจกรรมก็โค้ดนี้ไปลดได้เลยโปรโมชั่นนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 มกราคมปี 2569 ค่ะเพราะชีวิตมันไม่มีความแน่นอนดังนั้นเราควรจะมีประกันการเดินทางไว้ทุกการเดินทางนะคะคุ้มมากๆไม่มีขาดทุนค่ะแต่เดี๋ยวเราออกไปที่เมืองเก่ากรุงเดลีเพื่อไปตามหาฮิจราเพื่อไปตามรอยเส้นทางของคุณบาตูอาลีดูซิว่ามีใครรู้ไหมว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะSo hi Hello. Hi. Hi This new car. Nice to meet you all wrap อินเดียที่คิดถึงค่ะย่านเมืองเก่าของเดลีนะคะใครไข้ค้าอะไรค้าใครไข้อยู่บนถนนอยู่คือมินรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เสียงแตรลดลงหรือพอมินชินก็ไม่รู้ There's not many honking though It's not like yeah I know oh no I don't mean you to do it ตอนนี้เรากำลังจะไปรับไก่ขึ้นรถนะคะมินจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของฮิจรานะคำว่าฮิจรานะคะคือผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ทั้งเพศหญิงหรือเพศชายฮิจรานะคะโดยส่วนมากก็จะเกิดมาในเพศสภาพของผู้ชายแต่ว่าจะนุ่งใส่สารีแบบผู้หญิงแล้วก็สามารถจะแต่งงานกับผู้ชายหรือแต่งงานกับผู้หญิงก็ได้ค่ะฮิจราหรือกระเทยอินเดียเนี่ยนะคะอยู่ในสังคมอินเดียมายาวนานถึง 4,000 ปีไม่ได้เป็นเทรนด์ใหม่หรือไม่ได้เพิ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นโดยมีเรื่องราวของเธอเนี่ยสอดแทรกอยู่ทั้งศาสนาแล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะอย่างเช่นในศาสนาอินดูเองเนี่ยก็จะปรากฏความลื่นไหลทางเพศอยู่นะคะโดยเฉพาะในพระศิวะที่จะมีร่างทั้งชายและหญิงคือพระองค์เคยปรากฏในร่างของชายทั้งหญิงเป็นชีวะชักตี้เป็นการรวมกันของเพศชายเพศหญิงไม่มีการแบ่งแยกหรืออย่างในประวัติของรามายณะก็มีเรื่องราวตอนที่พระรามเนี่ยถูกขับไล่ออกจากกรุงอโยธยาตอนนั้นเนี่ยก็มีฝูงชนร้องไห้ออกมาส่งพระองค์เป็นจำนวนมากพระองค์ก็หันไปบอกพวกเขาว่าทั้งชายทั้งหญิงขอให้พวกเจ้าจงเช็ดน้ำตาแล้วกลับบ้านกลับเมืองไปเถอะแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าป่าไป14 ปีและหลังจาก14 ปีผ่านไปที่พระองค์เดินออกมาก็ได้พบว่ายังมีกลุ่มฮิจรายังนั่งรอพระองค์อยู่พอพระองค์ได้บอกว่าทั้งหญิงทั้งชายแต่ไม่ได้บอกถึงฮิจราค่ะพระรามเห็นแบบนั้นก็เห็นถึงความจงรักภักดีของฮิจราเลยมอบวาจาศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเธอคือถ้าให้พรใครก็สมหวังสาปแช่งใครคนนั้นก็ชิบหายก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมคนอินเดียเนี่ยถึงทั้งกลัวแล้วก็เคารพฮิจราไปพร้อมๆกันค่ะและต่อมาในสมัยราชวงศ์โมกุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระเจ้าอักปามหาราชฮิจราเนี่ยก็มีตำแหน่งทางสังคมสูงสุดเป็นผู้ดูแลการเงินของรัฐดำรงตำแหน่งสำคัญในราชสำนักเป็นผู้ดูแลฮาเลมคือพื้นที่ที่อยู่อาศัยของหญิงสาวที่อยู่ในราชสำนักเพราะพวกเขาถือว่าไม่ฝักใฝ่เพศใดแต่ชีวิตของพวกเธอก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังจากที่อังกฤษได้เข้ามาในยุคล่าอาณานิคมค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไว้มินจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ Right side is this Jama Mosque. No. Here is other side. Okay Have you met Hijra before Yeah. You talk to them This 1-2 minutes is this guide just speaking. In the English so small. Oh okay Yes. Oh my guy is here Hi Hello, ma'am. Hello how Very you good doing? morning. My name is Kevin, and today I'm gonna be a tourist guide for the Delhi tour. Okay And here you have to get down from the car because Okay. from here we are going to do the tuk-tuk ride Okay in the old part of Delhi. Okay, perfect. I'm out of the car now. No more air conditioning. เสียงมาแล้วอะ What happened? Oh my god. Forget yourself. Oh my god. Thank you. มาถึงก็ลืมเลยไป อินเดียรอบที่ร้านไปค่ะทุกคนเขากำลังถามนะคะว่าที่นี่เขามีมวยปั้ม
มันอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่าคุณบาตูอาลีนะคะเขาก็จะมักพาคนไปที่ย่านมวยปล้ำค่ะที่อินเดียไม่เคยช่วยคนเดียวช่วยเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราจะหยุดกันที่จามาลมัสยิดแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าย่านเนี้ยเป็นย่านมุสลิมเลยนะก็เป็นมอสที่สำคัญนะคือจามาลมัสยิดนะคะโดยเป็นหนึ่งในเหมือนสิ่งก่อสร้างแรกๆนะนอกจากเรดฟอร์ดจามาลมัสยิดนะคะแล้วก็มีชาดีช็อกค่ะซึ่งเป็นย่านของโอเดลีนะซึ่งสร้างช่วงเดียวกับทัชมาฮาลนะคะไปโอเคมิ้นเคยมาแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้มานานแล้ว Like right now we are in one of the largest mosque of India. It used to be the largest but not anymore. Oh, where is the Because biggest? the largest mosque of India, it's been built in the recent years in the south part of India, a state called Madhya Pradesh, city called Bhopal. How old is Jamal Masjid? Ma'am, it started to build in 1650 up to 1656, and it took total 6 years with the help of approximately 5,000 workers. And it's been built by the same king and by the same workers who built Taj Mahal in Agra city. หินที่ใช้สร้างนะคะก็จะเหมือนที่ทัชมาฮาลเลยนะสีแดงนะคะเป็นหินทรายแซนสโตนมาจากย่านนี้นะคะสีขาวเนี่ยเป็นหินอ่อนนะคะมาจากแถวใจเปอร์นะคะส่วนสีดำเนี่ยมาจากเบลเยียมค่ะ I like to ask you a little bit about hijrah. Mm-hmm. What does it mean for you as a hijrah? They are born in a male body, but they are having like either they are having both of the things. When they grew up, they are like in a male boy, but they are having the activities more of a woman. Have you ever talked to hijrah before in your life? I have a couple of times, but like not like in person, but like when we stop at the signal. So mostly at that time. Okay, just when they come to Exactly. you and sing and all, but not Exactly. as a conversation like this. Exactly. Is it more accepted in Hindu than Islam or equally Like, unaccepted? We can't make a differentiation like by the religions. If we talk about like the small villages, the cities, or the people who are coming from the old Okay. thinkings, so over there it's like more of an unacceptable thing. But if we talk about the upcoming generations or the people who are towards a little Western culture or the big cities or the people who are rich enough who don't think about the society that much, so over there it can be acceptable. Okay. But it can't be the same. So religion doesn't make a big difference. Okay. This is more like a social Exactly, like a society. society more than religion. In thing. India, the Okay. society matters a lot. Okay. คือจริงๆนะคะมิ้นท์น่ะเคยพบกับฮิจราครั้งแรกนะที่ประเทศบังคลาเทศค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันเพราะเราไม่คิดว่าที่ประเทศที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเนาะจะมีเหมือนกระเทยแต่งชุดสารีอ่ะเพราะว่าอันนี้มันก็อาจจะเป็นมุมแคบของมินท์เนาะที่เราเห็นหลายๆประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยการแต่งแบบเนี้ยมันแทบจะไม่ได้เลยนะคะแล้วตอนนั้นอ่ะเราก็เลยได้รู้เรื่องของฮิจราแล้วก็ไกด์เราปฏิเสธไม่ยอมเข้าไปคุยกับเธอเลยนะบอกว่าไม่เราไม่คุยอย่างเงี้ยมินก็เลยไม่ได้รู้อะไรเท่าไหร่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บความสงสัยเนี่ยมาตลอดนะอยากจะรู้เรื่องราวของพวกเธอให้มากขึ้นน่ะแล้วก็พอมาที่อินเดียเมื่อกี้อย่างคุยกับเขานะคะก็เข้าใจได้ว่าอ๋อมันไม่ใช่เรื่องของศาสนามันเป็นเรื่องทางสังคมการยอมรับทางสังคมเพราะว่าในอังกฤษเนี่ยตอนที่อังกฤษเข้ามาช่วงยุคล่าอาณานิคมเนี่ยเขานำสิ่งที่เรียกว่าวิกตอเรียนลอเข้ามาด้วยนะก็คือการที่เพศชายต้องเป็นเพศชายเพศหญิงต้องเป็นเพศหญิงอะไรที่แปลกกว่านั้นเนี่ยถือว่าคุมไม่อยู่เขาเป็นใครแบบเราไม่สามารถจะแบ่งคนกลุ่มนี้ออกมาได้แล้วการที่ไม่สามารถแบ่งได้เนี่ยมันไปกระทบการปกครองของเขาเนาะคือการแบ่งแยกและปกครองถูกไหมไม่ว่าคนจะมีเท่าไหร่เราจะแบ่งด้วยไม่สัญชาติเชื้อชาติความเชื่ออะไรเงี้ยเราแบ่งแต่ฮิจราเป็นผู้ไม่ใช่ทั้งหญิงทั้งชายแล้วจะแบ่งยังไงเขาก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมามันก็เลยนำไปสู่แบบกฎหมายต่างๆนะที่ทำให้เหมือนฮิจรากลายเป็นอาชญากรตั้งแต่เกิดแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วช่วงเวลาที่อังกฤษปกครองอินเดียเป็นเวลายาวนานหลายปีเนาะมันก็ค่อยๆสั่งสมเข้าไปในสังคมอินเดียจากที่เคยโอเคที่จะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยก็เป็นรังเกียจเดียดฉันค่ะเป็นแบบนี้เนี่ยเรากลับมาที่ย่านถนนที่อร่อยมากนะคะมิ้นเคยมาเดินถนนเส้นนี้แล้วกับแม่นะไปดูกันได้ถนนเส้นนี้จะมีบัตเตอร์ชิคเก้นอร่อยอัชดรัมชิคเก้นแล้วก็มีของอร่อยที่คนบางทีชอบมากินตามนี่นะคะเรากำลังเข้ามาในย่านถนนเล็กๆแล้วนะคะจะมีเหมือนมวยปั้มนะคะซึ่งเป็นเหมือนการต่อสู้แบบเก่าแก่ของอินเดียนะคือเจ้าDelhi Heritage Hijra Walk เนี่ยนะคะเขาจะเดินมาตามถนนด้านนี้นะเขาบอกว่ามันคือจุดนัดพบกระเทยอินเดียในช่วงยุค 80 อะไรเงี้ยก่อนที่จะมี Grindr นะคะก็จะเป็นจุดที่ฮิจราหรือกระเทยอินเดียเนี่ยนะคะเขาก็มาหาคู่นอนกันแถวนี้นะก็จะเดินอยู่ในย่านเนี้ยค่ะIn there? Have you been in here before? No. Okay. Oh my God, is this gonna be an adventure between us? Exactly. Okay. Oh no, water coming down. Can we really go? Is it there? Behind this, we are having the traditional wrestling, but it's loud. Or not? You know people there? You know what, ma'am? As I told you, it's not been followed up at a bigger scale. All this traditional stuff, the traditional wrestling. So that's why he is telling us the people they don't come here like very often. The people they come here very often here. What's the name of the wrestling in India? Ma'am, it's called Akhada. Akhada is the name of the area where they do the kushti. So the traditional wrestling names in Hindi is kushti. The one like over there we are having the sand. Yeah. And the sand is having like the oil, the butter to make it softer. So it's like on special occasions, on special leave because nowadays the people they get busy with the stuff, with the work. Oh, so this is just the remnants of เนี่ยคือที่เคยเป็นลานมวยปั้มนะคะบอกว่าในยุคที่อังกฤษเข้ามาปกครองเนี่ยนะคะเขาก็ได้ออกกฎหมายอันหนึ่งขึ้นมานะเพื่อจะทำลายล้างฮิจราให้ราบคาบนะคะโดยในปี 1871 เนี่ยนะคะเขาออกกฎหมายมาตรา 377 ขึ้นมาค่ะโดยกฎหมายเนี้ยจะบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ธรรมชาติถือว่าผิดกฎหมายเป็นอาชญากรรมคำนิยามของการมีเพศสัมพันธ์แบบผิดกฎหมายเนี่ยก็คือการใช้ปากแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแล้วก็การเป็นโฮโมเซ็กชวลค่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือการทำลายล้างฮิจราในตอนนั้นแหละและหลังที่อังกฤษเนี่ยปกครองอินเดียมาอย่างยาวนานนะคะความรู้สึกที่แบบเกลียดชังผิดกฎหมายอาชญากรรมมันก็ซึมลึกเข้าไปในสังคมทำให้มันไม่สามารถที่จะลบล้างออกไปได้นะถึงแม้ว่าณปัจจุบันนะคะหลังจากอินเดียได้เอกราชเนี่ยเขาก็ยกเลิกกฎหมายนี้ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มีกฎหมายใหม่ที่มีการยอมรับทางกฎหมายแล้วนะว่าในบัตรประชาชนสามารถมีคำว่าเป็นฮิจราได้คือเป็นเพศที่3ได้อะคือตอนนี้มีแล้วแต่ในทางสังคมในทางปฏิบัติมันก็ยังค่อยๆตามมาค่อยๆตามมามันก็มีกลุ่มเรียกร้องอะไรมากมายนะคะวันนี้จะเล่าให้ฟังคือจริงวันนี้คุณบาตูควรจะเป็นคนเล่าให้ฟังแต่ว่ากลายเป็นมีเล่าให้ฟังมันจะถามหาเขาด้วยว่ามีใครเห็นรู้จักเขาไหมคะ So can we try to ask about Batu Ali here? Yeah. I think maybe people will recognize her, no? We'll check on the ministry. But you don't think they will say, yeah? But I don't think so. The people, they know, or even if they know, they'll deny. Okay, why? Because the people, like the society matters a lot. The people, they don't want to discuss or they don't want to talk about him. Oh, okay. What are you selling? Wow. You're so rich. Yeah, Is that real? Habibi, real gold, 50 tola. เรากำลังจะไปที่มีนาบาซาร์นะซึ่งมีร้านชานะคะที่โด่งดังอยู่ที่นั่นนะโดยมีนาบาซาร์เนี่ยเป็นตลาดที่อยู่ติดกับโอเดลีนะคะโดยคุณบาตูอาลีเนี่ยเขาไปที่นั่นตลอดนะคือไปดื่มใช้นั่นตลอดมันก็เลยอยากจะไปถามว่ามีใครได้เห็นเขาบ้างไหมนะคืออย่างที่ไกด์มิ้นบอกค่ะบางคนอาจจะเคยเห็นหรือรู้จักแต่ว่าไม่
ไม่พูดนะ เพราะว่าหลายร้านที่มินติดต่อเข้าไปเขาก็เหมือนพอเราโทรไปถามเขาบอกว่าเขาก็เงียบแล้วก็แบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคนหนึ่งที่มินติดต่อเข้าไปเขาบอกว่าอ๋อเขาเหมือนเป็นคอลลาบอเรเตอร์เฉพาะบน IG อ่ะชีวิตจริงเขาไม่เคยเจอแล้วก็เขาพยายามจะไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้เป็นชาแบบพิเศษนะคะก็คือเขาไม่ได้ผสมนมกับชาไปพร้อมๆกัน คือไม่ได้เทนมชาแต่ว่าแยกกันเป็นฟองนมโปรยชา ตามด้วยฟองนมคนเติมฟองนมเข้าไปนะคะ มันดูพิถีพิถันมากจริงๆโอ้เป็นชามาซาล่าที่ถือว่าอร่อยที่สุดที่เคยชิมมาเลยค่ะนี่นะร้านอุสตาร์ทีนะคะ ที่มีนามาร์เก็ตค่ะ Wow, so good so good เราจะถามนะคะเห็นประตูนะคะเดี๋ยวรอเขาชงชาให้เสร็จก่อน ये एक यहाँ पर कोई वो हिजड़ा आता था जिसका जो गाइड था हिजड़ा आता था जिसका नाम था बाटुल अली They have the photo of him हाँ लेकिन अब वो आ नहीं रहा तो उसके बारे में पूछना चाहते हैं This one Yeah, and that's a mom. ऊपर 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 ये तो आते हैं. ये वाला ऊपर वाले आते हो कल भी आते हो When this the last time you saw her? Yesterday man Yesterday you saw? Yesterday? महीने दो दिन Like he's telling us he came here couple of days before and even yesterday as well at the same time What time? Same time Now? Yeah yesterday at the same time You know where they live? Or any contact? Like he's telling us we don't know like any information like any personal or not a contact number but he gave the tours to the tourists around here like to like yes, the people yes, like you yes, yes. If you met Batul, tell her that the Thai lady is looking for her now. Okay so ये कह रही है कि अगर वो दोबारा आए ना और बातुल अली उसको बता देना कि थाई लेडी थाई लड़का की उसके बारे में सर्च कर रही है पूछ रही है I'm very worried. Very worried. और काफी परेशान भी है Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Let me make the payment เดี๋ยวมินจะลองโทรหาคุณบาตูอีกรอบนะคะ เพราะที่ร้านบอกว่าเพิ่งเห็นเขาเมื่อแบบวัน2 วันก่อนเองแล้วก็มาที่นี่บ่อยๆนะคะ คือเอาจริงๆแค่รู้ว่าเขาไม่เป็นไรก็คือโอเคแล้ว เพราะว่าเหมือนเราก็เป็นห่วงนะคุยกันมาตั้งนานอ่ะเห็นหน้าแม่เขาอะไรหมดเลยอ่ะโทรก่อน जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं वह अभी स्विच ऑफ है कृपया कुछ समय पश्चात ปิดมือถือค่ะ switched off. Please try later. บาตูคัมโชว์อัพเรากำลังข้ามแม่น้ำยามุนาไปแล้วนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของลักษมีนากานะคะเนี่ยใหญ่มากนะ เป็นแม่น้ำสายหลักของอินเดียเช่นกันนะคะ We are here right now at Lakshmi Nagar and we are here going to meet a community of the Hijlas, the gay, and we will try to communicate, coordinate with them, โอเค and we will try to know about their life, about the point of view of the society after looking at them. โอเค Okay? yes Are you ready? yeah wow Perfect. ที่มินอ่านมานะคะ คือฮิจราเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นระบบสังคมที่เรียกว่ากูรูเชลัสนะคือครูแล้วก็ลูกศิษย์ค่ะ โดยครูเนี่ยหรือกูรูก็จะทำหน้าที่เหมือนสอนการประกอบพิธีกรรม การรำแล้วก็คอยชี้ทางดูแล ส่วนลูกศิษย์เนี่ยก็ดูแลครูพร้อมกับเหมือนเวลาไปทำงานได้เงินมาก็เอาให้ครูค่ะ เรานึกภาพก่อนนะฮิจรานะคะเวลาที่เขาเป็นเด็กเวลาเขาเกิดขึ้นมาแล้วมี2เพศในคนเดียว เด็กก็จะถูกยกให้กับกลุ่มของฮิจราเลย แต่ถ้าโตขึ้นมาเราก็เริ่ม
ไม่ตรงกับเพศสภาพการเกิดของตัวเองอะเขาก็จะถูกขับไล่จากครอบครัวแล้วก็ชุมชนออกไป แต่พวกเขาต้องการอยู่รอดถูกไหมแล้วอยู่รอดคนเดียวมันไม่ได้เขาก็เลยมารวมกลุ่มกันแล้วเกิดเป็นระบบสังคมกูรูเชลัสแล้วก็อาศัยอยู่ในการานัสนะคะคือเป็นพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ด้วยกันซึ่งโดยปกติแล้วระบบเนี้ยฮิจราเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับในสังคมไม่ได้รับการเข้าทำงานไม่ได้รับการศึกษาเท่าไหร่นะก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอทานแล้วก็ขายบริการทางเพศค่ะแล้วเวลาขายบริการทางเพศบางทีเขาก็ถูกเอาเปรียบถูกทำร้ายอ่ะแล้วเวลาไปแจ้งตำรวจก็ทำซ้ำคือกระทำชำเราเขาซ้ำแบบนี้เหมือนไม่มีพื้นที่ให้หายใจเหมือนคนจมน้ำเลยแบบนั้นนะคะไม่รู้ว่าจะได้คุยกับเธอจริงๆไหมเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มินอ่านมานะซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเราเดินตามโชเฟอร์ของเราไปนะคะก็เขาบอกว่าเขารู้นะคะว่ากลุ่มของฮิจราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะเขาเคยมาที่นี่นะคะเราพบแล้วนะคะแต่เรากำลังขออนุญาตถ่ายอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่เตรียมมาอย่างที่บอกนะเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ like to learn more about Hijra and like Sister, I don't like. you don't like that. Finish. Where do you live? From Bangkok and from Thailand. Bangkok. I'm Indian. I'm not interested. ตอนนี้ไกด์ของเราก็เหมือนเมื่อกี้ไปแล้วค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเขาไม่ขอให้สัมภาษณ์ว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะเรื่องธรรมดาเนาะบางทีเราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติแล้วก็ตอนนี้ไกด์เราก็เหมือนกังวลว่าแบบเขาเป็นผู้ชายไงเขาก็แบบกังวลเป็นยังไงหรือเปล่าผมไม่เห็นมีอะไรเลยก็เดี๋ยวลองไปถามดูก็ลองหาบ้านใหม่ดูอาจจะมีคนที่อยากจะให้สัมภาษณ์ก็ได้ค่ะเนี่ยตอนนี้ร้านชาโทรหาให้นะคะกับฮิจราที่เขารู้จักนะแล้วบอกว่าเดี๋ยวฮิจราจะมานะคะตอนนี้เราเจอแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตอน5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะมีกูรูมาแล้วก็แขกต่างๆนะคะของชุมชนฮิจรามานะคะเราก็อาจจะมาได้นะคะนี่ค่ะคนนี้นะคะเราสวัสดีเขาแล้วเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาตอน5 โมงเย็นนะคะ Thank you so much กำลังคุยเรื่องวันกันอยู่แล้วบอกว่าตอนนี้นะคะฮิจราออกไปทำงานกันหมดนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นทุกคนจะกลับเข้ามาที่นี่นะคะ Thank you so much ไปแล้วค่ะ5 โมงมาใหม่ตอนนี้เวลา5 โมงนะคะก็มายืนรอฮิจรานะคะเพื่อมารับเราไปที่งานนะก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมหรือว่าได้คุยอะไรขนาดไหนนะคะมินได้ข่าวจากเพิ่มเติมกับคุณปาตูวาลีค่ะที่เราตามหาเขาอยู่เนี่ยนะคือเพื่อนเธอส่งข้อความมาบอกว่าเขาส่งข้อความไปแล้วแต่ว่าคุณปาตูไม่ตอบเลยแล้วครั้งสุดท้ายที่เขาตอบมาคือย้อนไปเมื่อวันประมาณอาทิตย์ที่แล้วเวลาเดียวกับที่มินได้ข้อความสุดท้ายของเขาเหมือนกันค่ะแล้วเพื่อนเธอก็พยายามโทรแล้วก็ส่งข้อความไปแล้วแต่ว่าไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรเลยเกิดได้หลายอย่างนะคือน่าจะป่วยซึ่งก็หวังว่าจะไม่เป็นไรเพราะว่าเธอก็เพิ่งผ่าตัดไปนะคะผ่าตัดแปลงเพศไปอะค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องราวส่วนตัวหรือที่เป็นไปได้อย่างคือถูกทำลายนะเพราะฮิจราที่นี่ก็ถูกทำลายได้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางเพศหรือการทำร้ายอ่ะมันเกิดขึ้นที่นี่นะเพราะเขาก็ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมขนาดนั้นนะคะอย่างคุณปาตัวอาลีเองเนี่ยเธอเวลาเขาไปยืนอยู่ข้างๆถนนรอข้ามถนนก็มีคนเอางูมายัดใส่มือหรือว่าเธอเป็นขอทานอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะทั้งที่จริงๆแล้วเธอก็เป็นแบบ historian นักประวัติศาสตร์เป็นนักแปลอย่างเงี้ยคือมีการศึกษาสูงมากนะคะแต่ว่าภาพจำของคนเดินบนถนนก็ยังเป็นแบบนี้แล้วในสังคมส่วนใหญ่ก็อาจจะยังเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นมากแต่ว่า
ก็อยากจะยังดีขึ้นได้อีกอะค่ะ My name is Lavanya. I'm from India at Delhi. You're a hijra. Yes, I'm a hijra and I'm proud of it myself. How come you speak such a good English? Because my guru told me that like you have to finish your studies and each and everything they have paid about on me. Like Oh, it's your guru Yes. that pay, not your parents. like I had cleared my 12th from my parents. After that I had joined my college. I had finished my like post graduation With what subject? with English. Oh wow! So do you work in a company and this and that? I had worked with the company, I had worked with a hotel, and I had worked with the salons as well, and I had worked with as a freelance makeup artist as well. And they accept you? Because I heard like normally they don't. No, It's hard to like find job. I had faced off so many problems in my organization, in my shoot time, in the salon as well, because in the Indian people they don't want to accept the trans people or the LGBTQAI community. So now that you already have education and all, do you still practice the old traditions like going dancing, blessing shies, and this and that? I do each and everything. I when baby shower, so I went there. I danced there. I gave them the mom, the baby. I give them the blessings. Then I ask the money for it. It's kind of begging. Oh, okay. And do you do it on the street? No. I do it on a street. I have danced in the house. Whenever they say I have to do it Okay. because I'm earning from there. No. Thank you so much. It would be Welcome. nice to see you again Same soon. here. Nice meeting you. Nice meeting you. ส่งคุณโอมซึ่งเป็นคนขับรถของมิ้นวันนี้นะคะ เพื่อไปลองถามดูนะ มีใครเห็นเธอบ้างไหมนะแบบ second level gonna let me get out of the car oh thank you so much thank you so much เขามีไอเดียว่าเดี๋ยวเราจะไปคลินิกอาจจะติดต่อเบอร์แม่ของเธอได้ yeah oh it doesn't like connect at all it just cut right away